9 พฤษภาคมนายประจน ปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยขนส่งจังหวัดพะเยาได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยจังหวัดพะเยาที่บริเวณลานตรงข้ามเรือนโบราณกวานพะเยาซึ่งสำนักงานขนส่งจังหวัดกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 พฤษภาคมพุทธศักราช 2561 ที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์เพื่อหาเงินเข้าเป็นรายได้กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นซึ่งเงินกองทุนมีไว้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน